ความสุขมาแล้วค่ะคืนนี้ไม่หาให้เตะพี่ไทยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทำไมเป็นงั้นน่ะก็มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประมาณว่าพี่น้องเผากันเองอะไรอย่างเงี้ยเผาต่อหน้าทานรักกำนันเลยสองนักร้องร่างหมีเสียงดีป๊อปปองกุลและโอ๊ตปราโมทมาฟิชเจอริ่งกันทั้งทีงานเนี้ยนอกจากจะฟินกับเพลงสุดน่ารักกำนันทองหล่อแล้วยังมีแต่เสียงฮากับฮาเพราะทั้งคู่ขยันปล่อยมุกใส่กันแบบทียิบผมได้มีโอกาสฟิชเจอริ่งกับตัวเงินตัวทองของวงการนะครับคุณโอ๊ตปราโมทประธานสวัสดีครับของโอ๊ตมันแต่งตัวเป็นสไตล์งูเหลือมโดนงูเหลือมกินคนนะครับโอ้ไอ้ผมเมื่อวานจะขึ้นตาแล้วเราอ่ะเพลงดีด้วยอย่าลืมดาวน์โหลดของแท้กันด้วยครับผม www.4share.com นะครับ MV ถ้าอยากโหลดฟรีก็ต้องโหลดใน YouTube เอาใช้ MV มีแอปมีโปรแกรมโหลดได้เก็บไว้ดูนี่มึงคุยอากูดูอยู่นั่นแหละแหมถ้ารักกันจริงแฟนคลับเขาอุดหนุนเพลงถูกลิขสิทธิ์อยู่แล้วล่ะจ้า Don't worry นะนุ่มๆ